รักดีหามจั่วรักชั่วหามเสาสุภาษิตนี้เป็นคำสอนที่ลึกซึ้งของคนโบราณที่เปรียบเทียบการเลือกคบคนหรือการเลือกทำสิ่งต่างๆกับการสร้างบ้านเพื่อให้เห็นภาพผลลัพธ์ของการกระทำนั้นๆเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนผมจะอธิบายขยายเนื้อความทั้งอรรถะและพยัญชนะดังต่อไปนี้ 1. ความหมายในเชิงพยัญชนะคือความหมายตามตัวอักษรรักดีหามจั่วจั่วคือส่วนบนสุดของหลังคาบ้านมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมเป็นส่วนประกอบที่อยู่สูงที่สุดและมีน้ำหนักไม่มากนักการหามจั่วจึงเป็นงานที่ไม่หนักเป็นงานของผู้มีเกียรติหรือเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการสร้างบ้านที่ใกล้จะสำเร็จแล้วรักชั่วหามเสาเสาคือส่วนประกอบหลักที่ใช้รับน้ำหนักของบ้านทั้งหลังเป็นโครงสร้างที่อยู่ต่ำสุดและมีน้ำหนักมหาศาลการหามเสาจึงเป็นงานที่หนักมากเป็นงานของผู้ใช้แรงงานที่ต้องแบกรับภาระอย่างใหญ่หลวงเมื่อแปลตามตัวอักษรจึงดูเหมือนว่าการรับดีได้ทำงานเบาแต่การรักชั่วกลับได้ทำงานหนักซึ่งเป็นรากฐานในการตีความเชิงลึกต่อไป 2. ความหมายในเชิงอรรถะคือความหมายแฝงสุภาษิตนี้สอนว่าการใฝ่ดีคบหาคนดีหรือทำในสิ่งที่ดีจะนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จและความสบายเปรียบเหมือนการได้ทำงานเบาๆสบายๆที่มีเกียรติแต่หากใฝ่ชั่วคบหาคนชั่วหรือทำในสิ่งที่ไม่ดีจะนำพาชีวิตไปสู่ความตกต่ำความลำบากและต้องแบกรับภาระหนักหน่วงเหมือนการต้องหามเสาที่หนักอึงไปตลอดชีวิตพูดง่ายๆคือเลือกทางดีชีวิตจะเบาสบายเลือกทางชั่วชีวิตจะหนักหนาสาหัสและนี่คือหลักธรรมที่เกี่ยวข้องกับสุภาษิตรักดีหามจั่วรักชั่วหามเสาเชื่อมโยงกับหลักธรรมสำคัญในพระพุทธศาสนาหลายประการดังต่อไปนี้มงคล38ประการโดยเฉพาะ2ข้อแรกคือ 1. อเสวนาจะพาลานังการไม่คบคนพาลนี่คือแก่นของรักชั่วหามเสาการหลีกหนีจากคนพาลคือการหลีกเลี่ยงภาระและความเดือดร้อนที่จะตามมา 2. ปัณฑิตานันจะเสวนาการคบบัณฑิตนี่คือหัวใจของรักดีหามจั่วการเข้าใกล้บัณฑิตหรือผู้มีปัญญาจะนำพาเราไปสู่ความสว่างความเจริญและความสบายกัลยาณมิตรตาและปาปะมิตรตากัลยาณมิตรตาคือการมีมิตรที่ดีคือกัลยาณมิตรซึ่งเป็นผู้ที่คอยแนะนำชักจูงไปในทางที่ถูกที่ควรการคบกัลยาณมิตรก็เหมือนการหามจั่วคือช่วยให้ชีวิตเราเบาขึ้นและสูงขึ้นและเจริญขึ้นปาปะมิตรตาการมีมิตรชั่วคือปาปะมิตรซึ่งจะชักนำไปในทางเสื่อมเสียเช่นชวนไปเล่นการพนันเสพยาเสพติดการคบปาปะมิตรก็เหมือนการหามเสาคือการนำภาระและความทุกข์มาสู่ชีวิตของตนเองกฎแห่งกรรมสุภาษิตนี้สะท้อนกฎแห่งกรรมอย่างชัดเจนการกระทำกรรมคือเหตุและผลที่ได้รับคือวิบากการเลือกคบคนดีทำดีย่อมนำมาซึ่งผลที่ดีคือความเจริญส่วนการเลือกคบคนชั่วทำชั่วย่อมนำมาซึ่งผลที่ไม่ดีคือความทุกข์ยากผมจะขอยกอุปมาอุปไมยมาสัก6หัวข้อเพื่อให้ท่านผู้ฟังแล้วจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นและสามารถเปรียบเทียบได้ดังนี้ 1. การเลือกเรือข้ามฟากรักดีเหมือนการลงเรือที่แข็งแรงมีคนพายที่ชำนาญแม้เราจะออกแรงน้อยแต่ก็ถึงฝั่งอย่างปลอดภัยและรวดเร็วส่วนรักชั่วเหมือนการลงเรือที่ผุพังรั่ว
เราต้องคอยวิทน้ำออกจากเรือตลอดเวลาเหนื่อยสายตัวแทบขาดและอาจจมลงกลางทางได้และเปรียบคือการหามเสา 2. การเลือกผู้ร่วมเดินทางรักดีเหมือนการเดินทางร่วมกับผู้รู้เส้นทางเขานำเราไปทางลัดที่ปลอดภัยทำให้การเดินทางราบรื่นและเบาแรงส่วนรักชั่วเหมือนเดินทางไปกับคนหลงทางไม่เพียงแต่ไม่ถึงที่หมายยังอาจพาเราเข้าไปในป่ารกหรือเจอสัตว์ร้ายต้องแบกรับภาระความเสี่ยงและความเหนื่อยยากเปรียบคือการหามเสา 3. การเลือกกินอาหารรักดีเหมือนการเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ทำให้ร่างกายแข็งแรงมีพลังไม่เจ็บป่วยชีวิตเบาสบายส่วนรักชั่วเหมือนการเลือกกินอาหารที่เป็นพิษแม้จะอร่อยลิ้นในตอนแรกแต่สุดท้ายก็นำโรคภัยและความเจ็บปวดทรมานมาให้ต้องแบกรับภาระค่ารักษาและความทุกข์เปรียบคือการหามเสา 4. การเลือกเมล็ดพันธุ์รักดีเหมือนการปลูกไม้ผลที่ให้ร่มเงาและเก็บกินได้ง่ายเมื่อเติบโตก็ให้คุณประโยชน์อย่างสบายส่วนรักชั่วเหมือนการปลูกไม้มีพิษหรือไม้มีหนามแหลมนอกจากจะไม่ได้ประโยชน์แล้วยังต้องคอยระวังไม่ให้หนามมาทิ่มต่ำตัวเองต้องเหนื่อยกับการดูแลและป้องกันเปรียบคือการหามเสา 5. การเดินขึ้นที่สูงกับลงที่ต่ำรักดีเหมือนการเดินขึ้นบันไดเลื่อนที่กำลังเคลื่อนที่ขึ้นเราออกแรงเพียงเล็กน้อยก็ถึงที่สูงอย่างง่ายดายส่วนรักชั่วเหมือนพยายามเดินขึ้นบันไดเลื่อนที่กำลังเคลื่อนที่ลงเราต้องออกแรงมหาศาลเพียงเพื่อจะอยู่ที่เดิมหรืออาจถูกพัดพาลงไปสู่ที่ต่ำในที่สุดเปรียบคือการหามเสา 6. การเล่นว่าวรักดีเหมือนการเล่นว่าวตามลมแค่ประคองเชือกให้ดีว่าวก็จะลอยขึ้นสูงไปอย่างสง่างามส่วนรักชั่วเหมือนพยายามเล่นว่าวทวนลมต้องออกแรงดึงสู้กับแรงลมตลอดเวลาเหนื่อยและหนักแต่ว่าวก็ไม่ลอยขึ้นสูงเปรียบคือการหามเสาผมจะยกตัวอย่างในพระไตรปิฎกมาอีกสัก4ตัวอย่างเพื่อให้ท่านผู้ฟังฟังแล้วจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นเรื่องที่1ในมหิลามุขชาดกช้างหลวงผู้ซึมซับคำชั่วเรื่องเล่าคือพระเจ้าพรหมทัตมีช้างมงคลชื่อมหิลามุขเป็นช้างที่สง่างามอ่อนโยนและมีความสามารถในการรบต่อมาบริเวณโรงช้างมีโจรกลุ่มหนึ่งมาใช้เป็นที่ซ่องสุมวางแผนปล้นฆ่าและพูดจาหยาบคายรุนแรงทุกคืนช้างมหิลามุขได้ยินคำพูดเหล่านั้นทุกวันก็ซึมซับเข้าไปจนกลายเป็นช้างที่ดุร้ายก้าวร้าวแม้แต่ควานช้างก็เข้าใกล้ไม่ได้พระเจ้าพรหมทัตทรงกลุ้มพระทัยบัณฑิตผู้เป็นอำมาตย์จึงทูลถวายคำแนะนำให้ย้ายโรงช้างออกไปแล้วให้สมณพราหมณ์ผู้ทรงศีลมานั่งสนทนาธรรมและพูดแต่ถ้อยคำที่ดีงามใกล้ๆโรงช้างแทนไม่นานนักช้างมหิลามุขก็ได้ยินแต่สิ่งที่ดีงามจึงกลับมามีนิสัยอ่อนโยนและสงบดังเดิมข้อคิดในชาดกเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าแม้แต่สัตว์เดรัจฉานที่สูงสักก็ยังได้รับอิทธิพลจากสิ่งแวดล้อมการที่ช้างต้องอยู่ใกล้โจรคือรักชั่วโดยไม่ได้ตั้งใจก็ทำให้มันต้องแบกรับภาระของความก้าวร้าวและความทุกข์คือหามเสาแต่เมื่อได้อยู่ใกล้บัณฑิตผู้ทรงศีลคือรักดีภาระนั้นก็หมดไปกลับมาสู่สภาวะที่เบาสบายและมีคุณค่าคือหามจั่วเรื่องนี้สอนว่าสภาพแวดล้อมและบุคคลที่เราคลุกคลีด้วยมีผลต่อจิตใจและพฤติกรรมของเราโดยตรงเรื่องที่2ในสติคุมพระชาดกราชสีห์ผู้เสียเพื่อนเพราะสุนัขจิ้งจอกเรื่องเล่าคือพญาราชสีห์ตัวหนึ่งมีเพื่อนสนิทเป็นเสือโคร่งและเสือเหลืองอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขต่อมามีสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ตัวหนึ่งเข้ามาอาศัยอยู่ด้วยและคิดอิจฉาในมิตรภาพของสัตว์ทั้ง3มันจึงวางอุบายยุยงให้ราชสีห์ระแวงเพื่อนทั้งสองโดยบอกว่าเสือโคร่งและเสือเหลืองคิดจะสังหารท่านเพื่อยึดถ้ำราชสีห์หลงเชื่อคำพูดของสุนัขจิ้งจอก
จึงสังหารเพื่อนรักทั้งสองด้วยความเข้าใจผิดสุดท้ายราชสีห์ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวเปลี่ยวใจมีเพียงสุนัขจิ้งจอกชั่วเป็นเพื่อนและเต็มไปด้วยความทุกโศกเสียใจข้อคิดในเรื่องนี้การที่ราชสีห์ผู้มีอำนาจหันไปคบสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์คือการรักชั่วและเชื่อคำยุยงทำให้ต้องแบกรับภาระที่หนักที่สุดคือการสูญเสียมิตรแท้และความทุกข์ใจไปตลอดกาลคือการหามเสาหากราชสีห์ยังคงรักษาความเป็นมิตรกับเพื่อนเดิมผู้มีคุณธรรมคือการรักดีชีวิตก็จะยังคงมีความสุขและมั่นคงคือการหามจั่วชาดกนี้สอนว่าปาปะมิตรแม้จะมีวาจาอ่อนหวานแต่ก็นำมาซึ่งความพินาศการเลือกเชื่อคนผิดเพียงครั้งเดียวอาจทำลายสิ่งดีๆทั้งหมดในชีวิตได้เรื่องที่ 3ในโคทะชาดกเหียหนุ่มผู้ไม่เชื่อคำเตือนเรื่องเล่าคือพญาเหียโคทะผู้เป็นพระโพธิสัตว์อาศัยอยู่กับบริวารจำนวนมากริมฝั่งแม่น้ำวันหนึ่งพญาเหียเห็นรอยเท้าของกิ้งก่าเจ้าเล่ห์ตัวหนึ่งจึงเตือนบริวารว่าอย่าได้เข้าไปในอาณาเขตของกิ้งก่าตัวนั้นเพราะมันเป็นสัตว์อันตรายแต่มีเหียหนุ่มตัวหนึ่งไม่เชื่อฟังคิดว่าตนเองฉลาดพอที่จะเอาตัวรอดได้จึงแอบไปผูกมิตรกับกิ้งก่าเจ้าเล่ห์ตัวนั้นในตอนแรกกิ้งก่าก็ทำทีเป็นมิตรแต่เมื่อสบโอกาสมันก็กัดคอเหียหนุ่มจนตายแล้วลากไปกินเป็นอาหารข้อคิดในเรื่องนี้คือเหียหนุ่มเลือกที่จะไม่ฟังคำเตือนของบัณฑิตคือพญาเหียแต่กลับไปคบหาสัตว์พาลคือกิ้งก่าเจ้าเล่ห์ซึ่งก็คือรักชั่วผลลัพธ์คือต้องแบกรับภาระที่หนักที่สุดนั่นคือความตายคือการหามเสาหากมันเชื่อฟังและอยู่ในหมู่คณะที่ดีชีวิตก็จะปลอดภัยและยืนยาวคือการหามจั่วเรื่องนี้สอนให้เห็นถึงโทษของการดื้อรั้นไม่เชื่อฟังผู้มีปัญญาและการประมาทในการเลือกคบมิตรเรื่องที่ 4เรื่องของพระชนะพระชนะคือสหชาติคือเกิดวันเดียวกับเจ้าชายสิทธัตถะและเป็นผู้ที่ตามเสด็จในวันออกบวชด้วยความที่ใกล้ชิดกับพระพุทธองค์มาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ทำให้ท่านเป็นคนว่ายากสอนยากถือดีไม่เคารพพระเถระรูปอื่นแม้พระพุทธองค์จะทรงตักเตือนหลายครั้งแต่พระชนะก็ไม่ปรับปรุงตัวก่อนที่พระพุทธองค์จะปรินิพพานพระอานนท์ได้ทูลถามว่าจะปฏิบัติต่อพระชนะอย่างไรพระองค์ตรัสสั่งให้สงฆ์ลงพรหมทัณฑ์คือไม่มีใครพูดคุยด้วยไม่ตักเตือนหรือเกี่ยวข้องด้วยเมื่อพระชนะถูกสงฆ์เมินเฉยเช่นนั้นก็เกิดความเดือดร้อนใจอย่างมากรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งและแบกรับความทุกข์ไว้คนเดียวจนในที่สุดท่านสำนึกผิดปรับปรุงตนเองจนบรรลุเป็นพระอรหันต์สงฆ์จึงเลิกพรหมทัณฑ์ข้อคิดในเรื่องนี้การที่พระชนะประพฤติตนเป็นพาลคือการรักชั่วในที่นี้คือรักในทิฏฐิมานะของตนเองทำให้สังคมสงฆ์ซึ่งเป็นหมู่ของบัณฑิตต้องลงโทษผลคือท่านต้องแบกรับความทุกข์ทางใจอย่างหนักแต่เมื่อท่านละทิฏฐิชั่วนั้นเสียแล้วกลับมาประพฤติตนตามธรรมคือการรักดีภาระนั้นก็หมดไปเข้าถึงคุณธรรมสูงสุดคือการหามจั่วเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าแม้จะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีแต่หากใจเรายังใฝ่ในทางที่ผิดก็เท่ากับเลือกที่จะหามเสาด้วยตนเองการนำธรรมไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆเช่นในที่ทำงานรักดีหามจั่วคือคบหาและร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานที่ขยันมีทัศนคติที่ดีมีความซื่อสัตย์และช่วยเหลือเกื้อกูลกันจะทำให้บรรยากาศการทำงานดีงานสำเร็จลุล่วงด้วยดีได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้าชีวิตการทำงานจะราบรื่นและก้าวหน้ารักชั่วหามเสาไม่ควรเข้าข้างญาติพี่น้องในทางที่ผิดเช่นช่วยปกปิดความผิดหรือสนับสนุนการพนันการดื่มสุราเพราะจะนำความเดือดร้อนมาสู่ครอบครัวไม่วันใดก็วันหนึ่งและเราจะต้องร่วมแบกรับภาระหนี้สินหรือความเสื่อมเสียนั้นด้วยเมื่อเจอปัญหากับหนทางแก้ไขรักดีหามจั่วเมื่อมีปัญหาควรปรึกษาบัณฑิตผู้รู้หรือกัลยาณมิตรที่มีสติปัญญาและคุณธรรมพวกเขาจะให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์และช่วยหาทางออกที่ถูกต้องทำให้ปัญหาที่หนักอึ้งเบาลงได้รักชั่วหามเสาไม่ควรนำปัญหาไปปรึกษาคนพาลหรือคนที่มีอารมณ์ร้อนพวกเขาอาจยุยงให้ใช้ความรุนแรงหรือชักชวนให้แก้ปัญหาด้วยวิธีผิดๆเช่นไปดื่มเหล้าให้ลืมทุกข์
ซึ่งไม่เพียงแต่ไม่ช่วยแก้ปัญหาแต่ยังเป็นการเพิ่มภาระและความทุกข์ให้หนักขึ้นไปอีกสรุปผลดีของผลการปฏิบัติตามหลักรักดีหามจั่วรักชั่วหามเสาคือการเลือกคบคนดีและทำดีซึ่งจะส่งผลดีต่อชีวิตในทุกๆด้านทำให้ชีวิตมีความเจริญก้าวหน้ามีความสุขสงบและเป็นที่รักของคนรอบข้างโดยให้ผลดีใน3ระดับดังนี้ผลดีระดับต้นคือทิฏฐิธรรมกถะคือประโยชน์ในปัจจุบันชีวิตประจำวันราบรื่นปลอดภัยจากอันตรายและปัญหาที่ไม่จำเป็นมีชื่อเสียงดีงามเป็นที่ไว้วางใจของผู้คนการงานและการเงินเจริญก้าวหน้ามีมิตรสหายที่ดีคอยช่วยเหลือผลดีระดับกลางคือสัมปรายิกถะคือประโยชน์ในเบื้องหน้าจิตใจได้รับการขัดเกลาให้สูงขึ้นมีสติปัญญาเฉียบแหลมขึ้นสามารถแยกแยะผิดชอบชั่วดีได้ชัดเจนขึ้นเป็นการสั่งสมคุณงามความดีและบารมีติดตัวไปในภพชาติต่อๆไปทำให้เกิดในภพภูมิที่ดีมีสิ่งแวดล้อมที่ดีผลดีระดับสูงสุดคือปรมัตถะคือประโยชน์อย่างยิ่งการมีกัลยาณมิตรเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญของการเดินทางสู่ความพ้นทุกข์การคบบัณฑิตและอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีจะช่วยเกื้อหนุนให้การปฏิบัติธรรมก้าวหน้าสามารถละกิเลสลดความยึดมั่นถือมั่นและบรรลุถึงมรรคผลนิพพานได้ในที่สุดซึ่งเป็นการวางภาระทั้งปวงลงอย่างสิ้นเชิงเป็นการหามจั่วในความหมายสูงสุดคือความเบาสบายจากวัฏสงสารคือการหลุดพ้นจากวัฏสงสารบรรลุมรรคผลพระนิพพานนั่นเองสุดท้ายนี้บุญใดกุศลใดที่เกิดจากการฟังธรรมขอบุญกุศลนั้นจงเป็นเหตุเป็นภลวะปัจจัยให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญนึกคิดสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอให้สมตามความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการตลอดไป